นานมาแล้วยังมีเมืองแห่งหนึ่งที่สร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นณริมแม่น้ำใหญ่ทำให้เมืองแห่งนี้มีการทำมาค้าขายได้อย่างสะดวกผู้คนในเมืองนี้ต่างมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเพราะทุกคนมีที่ทำกินมีอาชีพเมื่อมีความเป็นอยู่ดีเรื่องของศิลปะและศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองตามไปด้วยพระราชาผู้ปกครองเมืองแห่งนี้เป็นผู้ที่มีศีลธรรมปกครองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ด้วยความรักดุจพ่อดูแลลูกเมื่อมีเรื่องราวหรือคดีความทุกคดีจะได้รับการตัดสินอย่างยุติธรรมพระราชามีมเหสีเพียงหนึ่งพระองค์และต่อมาก็ให้ประสูติการเป็นพระโอรสเจ้าชายพระองค์นี้ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีเพื่อที่เติบใหญ่ขึ้นมาจะได้สืบทอดราชบัลลังก์และปกครองบ้านเมืองต่อไปทว่าความสุขสงบนั้นก็ถูกทำลายลงสิ้นเมื่อมหาอมาตย์ที่พระราชาไว้วางพระทัยคิดคดทรยศแย่งชิงบัลลังก์จากกษัตริย์โดยแอบซ่องสุมกำลังทหารจำนวนมากให้อยู่ฝ่ายตนเมื่อสบโอกาสที่พระราชาเสด็จออกป่าเพื่อล่าสัตว์มหาอมาตย์ผู้นี้จึงได้นำกำลังทหารลอบปลงพระชนพระราชาเสียจากนั้นก็สั่งให้ทหารอีกส่วนหนึ่งฆ่าข้าราชบริพารทั้งหลายในเมืองที่จงรักภักดีต่อพระราชาองค์เดิมแต่นับว่ายังโชคดีที่เจ้าชายและพระมารดาสามารถหลบหนีออกจากวังได้สำเร็จแม้มหาอมาตย์จะส่งทหารออกติดตามค้นหาเพื่อฆ่าทิ้งเสียทั้งคู่ก็ไม่สามารถเจอคนทั้งสองได้เมื่อไม่มีเสี้ยนหนามแล้วมหาอมาตย์จึงตั้งตนขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองบ้านเมืองแห่งนี้แทนทว่าการปกครองของเขานั้นเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยมไม่มีความปราณีต่อผู้ใดใครที่อยู่ฝ่ายเขาก็จะมีชีวิตที่ดีแต่คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็ถูกกำจัดจนหมดสิ้นประชาชนเริ่มทนไม่ไหวกับการปกครองอันแสนโหดร้ายนี้จึงพากันแอบหลบหนีออกจากอาณาจักรหมายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดินแดนอื่นส่วนเจ้าชายและพระมารดานั้นก็ระหกระเหเร่ร่อนอยู่ในป่าด้วยความทุกข์ยากแสนสาหัสเจ้าชายองค์น้อยตั้งพระทัยไว้ว่าจะต้องกลับไปชิงบัลลังก์กลับคืนมาเป็นของพระองค์ให้ได้หลังจากรอนแรมในป่ามาหลายวันในที่สุดทั้งสองคนแม่ลูกก็ได้มาเจอเข้ากับชุมชนกลางป่าแห่งหนึ่งซึ่งมีชายผู้เก่งกล้าด้วยวิชาการต่อสู้และอาคมเป็นผู้นำเขามีลูกศิษย์ลูกหาและชาวบ้านมาพึ่งใบบุญมากมายทั้งสองจึงได้เข้าไปฝากตัวขออาศัยอยู่ที่แห่งนั้นด้วยอาจารย์ผู้นั้นยินดีต้อนรับทั้งสองแม่ลูกและรู้ว่าทั้งสองนั้นเป็นใครจึงได้บอกให้ชาวบ้านดูแลทั้งสองเป็นอย่างดีเจ้าชายได้อาศัยอยู่ที่แห่งนั้นและได้รู้จักกับเด็กในวัยเดียวกันหลายคนแถมยังได้ร่ำเรียนศัพท์วิชาจากอาจารย์ทั้งเวทมนต์คาถาต่างๆศิลปะการต่อสู้หลายแขนงและตำรับตำราทั้งมวลเมื่อเวลาผ่านไปเจ้าชายเติบใหญ่ขึ้นเป็นชายหนุ่มในขณะที่ฝีมือการต่อสู้ก็ไม่เป็นสองรองใครความรู้เรื่องการปกครองบ้านเมืองก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเจ้าชายเห็นว่าถึงแก่เวลาแล้วที่จะไปช่วงชิงบัลลังก์กลับคืนมาเป็นของพระองค์จึงได้ไปกราบลาพระมารดาและผู้เป็นอาจารย์จากนั้นก็พากลุ่มเพื่อนที่เติบโตมาด้วยกันและมีฝีมือต่อสู้อันเก่งกาจออกเดินทางจากชุมชนแห่งนั้นเพื่อไปยังอาณาจักรของพระองค์เจ้าชายใช้วิชาความรู้ในด้านการต่อสู้และเรื่องมนต์คาถาและยังอาศัยความสามารถของกลุ่มเพื่อนทั้งหลายเข้าต่อสู้กับทหารของมหาอมาตย์ผู้แย่งชิงบัลลังก์ของพระองค์ไปจนกระทั่งในที่สุดก็ชนะการต่อสู้และจับเอาอมาตย์ผู้ทรยศมาสำเร็จโทษเสียเมื่อฆ่ามหาอมาตย์ได้แล้วเจ้าชายก็ได้ประกาศแก่ที่ประชุมทั้งหลายว่าพระองค์คือเจ้าของบัลลังก์แห่งนี้อย่างถูกต้องเพราะพระองค์คือรัชทายาทของกษัตริย์พระองค์ก่อนที่ถูกโค่นล้มอำนาจลงไปและขอให้ทุกคนยอมอยู่ใต้การปกครองของพระองค์แต่โดยดีผู้ใดเห็นด้วยก็จะสามารถอยู่ในอาณาจักรแห่งนี้ได้อย่างมีความสุขส่วนผู้ใดที่ไม่เห็นด้วย
ก็จะถูกลงโทษให้ตายตกไปเช่นเดียวกับอมาตย์ผู้คิดคดคนนั้นเมื่อเหล่าข้าราชบริพารทั้งหลายได้ยินดังนั้นก็พากันโห่ร้องด้วยความดีใจว่าทายาทที่แท้จริงของกษัตริย์พระองค์ก่อนทรงกลับมาแล้วทุกคนจึงยกให้เจ้าชายขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่ด้วยความปราบปลื้มยินดีเมื่อข่าวคราวว่ากษัตริย์ผู้โหดร้ายถูกโค่นอำนาจลงแล้วด้วยฝีมือของเจ้าชายรัชทายาทของกษัตริย์พระองค์ก่อนและได้กลับมาครองบัลลังก์แล้วประชาชนที่พากันหลบหนีไปอยู่ตามเขตคามชนบทและป่าเขาต่างก็พากันกลับเข้ามาอยู่ในเมืองเหมือนเดิมเจ้าชายสั่งให้ทำนุบำรุงบ้านเมืองให้กลับมาอยู่ดีมีสุขโดยมีกลุ่มเพื่อนจากอาสมอาจารย์ของพระองค์คอยเป็นกำลังสำคัญเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วเจ้าชายก็เสด็จไปกราบไหว้อาจารย์ที่เคยชุบเลี้ยงและสั่งสอนวิชาความรู้ให้กับพระองค์รวมถึงรับตัวพระมารดาของพระองค์ให้กลับมาอยู่ในพระราชวังเช่นเดิมอีกทั้งยังบำรุงดูแลพระนางเป็นอย่างดีให้สมกับที่ต้องไปทนลำบากตรากตรำอยู่ในป่าหลายปีหลังจากกอบกู้บ้านเมืองได้สำเร็จแล้วกษัตริย์พระองค์ใหม่ก็มีความคิดจะขยายอำนาจและชื่อเสียงของตนให้กระจรกระจายออกไปให้กว้างไกลขึ้นเพราะนอกจากพระองค์จะมีฝีมือในการรบที่เก่งกาจแล้วทหารคู่ใจของพระองค์ที่เคยเป็นเพื่อนเติบโตมาด้วยกันทุกคนก็ล้วนเก่งกาจในการรบอย่างหาตัวจับได้ยากเมื่อนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับทหารคู่ใจแล้วและทุกคนต่างเห็นด้วยพระองค์ก็ได้ตั้งกองกำลังออกไปตีเมืองที่อยู่ใกล้กับอาณาจักรของพระองค์ไม่ว่ากองทัพของพระองค์จะเหยียบไปยังแผ่นดินใดล้วนได้รับชัยชนะทั้งสิ้นเมื่อชนะศึกก็ได้ขนทรัพย์สินเงินทองของเมืองนั้นกลับมายังอาณาจักรของพระองค์อย่างมากมายรวมถึงเกณฑ์ผู้คนในเมืองที่แพ้สงครามให้มาเป็นข้าทาสบริวารที่อาณาจักรของพระองค์ด้วยชื่อเสียงของกษัตริย์พระองค์นี้ต่างเลื่องลือไปทั่วในเรื่องของกองทัพที่เก่งกาจและโหดเหี้ยมในคราวเดียวกันไม่ว่าจะไปทำศึกที่ใดที่แห่งนั้นก็จะนองไปด้วยเลือดน้ำตาและซากศพในขณะที่อาณาจักรของพระองค์ก็แผ่ขยายดินแดนมากขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อทำศึกบ่อยครั้งเหล่าทหารคู่ใจของกษัตริย์ก็เริ่มที่จะเหน็ดเหนื่อยและเบื่อหน่ายกับสงครามที่ไม่มีวันจบสิ้นแม้จะได้เงินทองของรางวัลพูนบำเหน็จมากมายแต่หลายคนก็เริ่มเหนื่อยกับการรบและเริ่มรู้สึกอนาจใจเวลาที่ได้เห็นกองซากศพที่ถูกทหารของพวกตนเข็นฆ่านั่นทำให้ทหารบางคนเริ่มไม่อยากออกรบและบางคนก็เอ่ยปากขอกลับไปอยู่ที่ชุมชนของอาจารย์ที่กลางป่าเหมือนเดิมกษัตริย์หนุ่มไม่พอใจเป็นอย่างมากที่เพื่อนซึ่งเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่น้อยและเป็นคนที่พระองค์ไว้ใจมากเริ่มตีตัวออกห่างนั่นทำให้พระองค์เริ่มสงสัยว่าจะต้องมีคนคิดไม่ซื่ออยากจะโค่นอำนาจของตนอย่างแน่นอนเหมือนเมื่อครั้งที่บิดาของพระองค์เคยถูกอมาตย์คู่ใจทรยศดังนั้นเมื่อมีทหารคนสนิท2 คนมาขอลากลับไปอยู่ที่ชุมชนกลางป่าพระองค์ก็ทรงเอ่ยอนุญาตทว่าก็แอบไปฆ่าทิ้งเสียกลางทางเพื่อนที่อยู่ในวังก็ไม่มีใครรู้เลยว่าทั้งสองนั้นกลับไปไม่ถึงชุมชนของอาจารย์ที่กลางป่าจนกระทั่งทหารที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอมาตย์ฝ่ายขวาได้ลอบออกจากวังเพื่อไปพบกับอาจารย์เมื่อไปถึงชุมชนแห่งนั้นเขาก็รู้สึกแปลกใจเพราะคนในชุมชนมีมากขึ้นเมื่อได้สอบถามความก็พบว่าส่วนหนึ่งเป็นชาวบ้านที่หอบลูกจูงหลานแอบออกมาจากอาณาจักรเพราะไม่อยากให้ลูกชายถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารเพื่อทำสงครามกับอาณาจักรใกล้เคียงอย่างไม่หยุดหย่อนอำมาตย์ฝ่ายขวาได้สอบถามถึงเพื่อน2 คนของเขาที่ขอลาออกมาก่อนหน้านี้จึงได้รู้ว่าทั้งสองกลับมาไม่ถึงชุมชนแห่งนี้เขาจึงรีบไปปรึกษากับอาจารย์ทันทีถึงเรื่องที่เกิดขึ้นดูเหมือนเหตุการณ์จะซ้ำรอยเดิมเสียแล้วขึ้นชื่อว่าอำนาจไม่ว่าอยู่กับใครหากไม่ระวังก็มักจะลุ่มหลงมันด้วยกันทั้งนั้นอาจารย์เอ่ยขึ้นเมื่อได้ฟังเรื่องราวจากอำมาตย์นี่ถึงขนาดฆ่าเพื่อนที่เติบโตมาด้วยกันเห็นทีจะมากเกินไปสักหน่อย
ข้าคงจะไม่กลับไปเมืองอีกแล้วล่ะอาจารย์ข้าจะขออยู่ที่นี่เลยตั้งแต่วันนี้เจ้าอย่าเพิ่งทิ้งเพื่อนมาเลยเขายังอยู่ในวิสัยที่จะตักเตือนกันได้ยังไงเสียก็โตมาด้วยกันเจ้าจงเอาคำพูดของข้าไปบอกเขาเสียหน่อยว่าบัดนี้อาณาเขตของพระองค์นั้นได้แผ่ขยายกว้างไกลเป็นอันมากแล้วไม่เห็นควรที่จะทำสงครามเพื่อขยายอำนาจอีกต่อไปเมื่ออาจารย์เอ่ยขอมาเช่นนั้นอำมาตย์ฝ่ายขวาจึงจำต้องเดินทางกลับเข้าเมืองอีกครั้งเพื่อนำคำพูดนี้ไปให้ถึงกษัตริย์ครั้นอำมาตย์ฝ่ายขวานำข้อความนี้มาบอกแก่กษัตริย์พระองค์ก็ทรงโกรธมากทว่าเก็บอาการเอาไว้และคิดแผนในใจแล้วว่าหากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไปอาจารย์อาจจะซ่องสุมผู้คนที่เกลียดชังในตัวของพระองค์ให้ช่วยกันก่อกบฏโค่นล้มอำนาจของพระองค์ก็เป็นได้และเป็นอีกครั้งที่พระองค์ได้นึกถึงชะตาของพระบิดาที่ถูกมหาอมาตย์คนสนิททรยศพระองค์จึงคิดจะกำจัดเหล่าเพื่อนสนิทที่ร่ำเรียนวิชามาด้วยกันทิ้งเสียให้หมดสิ้นกษัตริย์ได้ออกอุบายให้กลุ่มเพื่อนสนิทของพระองค์ไปเชิญอาจารย์มาที่พระราชวังของตนโดยอ้างว่าอยากให้อาจารย์ได้มาดูความสำเร็จของพระองค์ว่าผู้เป็นลูกศิษย์นั้นทำได้ดีถึงเพียงไหนอำมาตย์ฝ่ายขวาไม่รู้ทันกลอุบายนี้จึงได้นำความไปบอกอาจารย์แล้วอาจารย์ก็ได้เดินทางมายังพระราชวังพร้อมกันเมื่อทั้งสองกลับมาถึงพระราชวังแล้วกษัตริย์ก็ได้สั่งให้จัดงานฉลองอย่างยิ่งใหญ่จัดให้มีการระบำรำฟ้อนเพื่อเลี้ยงดูอาจารย์และกลุ่มเพื่อนเป็นอย่างดีอาหารที่ถูกนำมาจัดเลี้ยงนั้นล้วนถูกคัดสรรและปรุงมาอย่างยอดเยี่ยมทว่าสิ่งที่ทุกคนไม่รู้ก็คือในอาหารเหล่านั้นล้วนปนเปื้อนด้วยสิ่งสกปรกของสตรีเพศดังนั้นเมื่อพวกเขาและอาจารย์ได้กินอาหารเข้าไปอาคมคาถาต่างๆที่มีก็เสื่อมฤทธิ์ลงในทันทีเมื่องานเลี้ยงฉลองดำเนินมาจนดึกดื่นทุกคนพากันเมามายแทบไม่ได้สติยังมีเพียงอาจารย์คนเดียวเท่านั้นที่ยังครองสติได้และในตอนนั้นเองกษัตริย์ก็ชักดาบออกมาแล้วชี้ไปที่หน้าของเหล่าทหารคู่ใจพร้อมทั้งตะโกนร้องสั่งให้ทหารฝีมือเยี่ยมที่รออยู่ด้านนอกได้ยินพร้อมๆกันฆ่าพวกมันให้หมดอย่าให้เหลือพวกมันคิดจะล้มอำนาจของกูสิ้นเสียงคำสั่งเหล่าทหารที่แอบซ่อนอยู่ก็กรูกันเข้ามารุมทำร้ายทหารเอกคู่ใจของกษัตริย์อย่างโหดเหี้ยมแม้พวกเขาจะมีฝีมือในการรบแต่ทว่าอยู่ในอาการเมามายและคาถาอาคมก็เสื่อมลงเพราะได้กินอาหารปนเปื้อนของต่ำเสียแล้วดังนั้นหลังจากต่อสู้กันไม่นานพวกเขาก็ล้มตายไปทีละคนสองคนจนหมดสิ้นเหลือแต่เพียงอาจารย์เท่านั้นที่ยังต่อสู้กับกษัตริย์ด้วยดาบแต่ก็เป็นไปด้วยท่าทางที่อ่อนกำลังลงทุกทีเพราะอายุที่มากกว่าอีกทั้งเวทมนต์คาถาก็เสื่อมลงสิ้นแล้วในที่สุดอาจารย์ก็ถูกกษัตริย์ฟันเข้ากลางอกอย่างแรงจนเลือดไหลทะลักออกมาจวนเจียนจะสิ้นใจตายด้วยความเสียใจที่ไว้ใจผิดคนและรู้สึกโกรธแค้นแทนชีวิตของลูกศิษย์ที่สูญสิ้นไปอาจารย์จึงได้เอ่ยถ้อยคำออกมาสาปแช่งกษัตริย์ผู้มีใจคดเอ็งมันชั่วร้ายนักไม่นึกถึงบุญคุณที่เคยมีต่อกันไม่นึกถึงความดีของเพื่อนๆที่เติบโตมาด้วยกันทรยศหักหลังทุกคนได้อย่างโหดเหี้ยมข้าขอสาปแช่งให้บ้านเมืองของเอ็งจงล่มจมชิบหายจะได้มีผู้คนอาศัยอยู่ขอให้มันรกร้างเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนมันผู้ใดก็อาศัยอยู่ไม่ได้ขอให้อาณาจักรที่เอ็งเพียรพยายามสร้างมาจงล่มสลายหายไปตลอดกาลสิ้นคำสาปแช่งของอาจารย์กษัตริย์ก็บั่นคออาจารย์จนขาดกระเด็นทหารทุกคนที่อยู่ในที่นั้นต่างพากันตกใจกับการกระทำของกษัตริย์ที่ฆ่าผู้มีพระคุณได้อย่างเลือดเย็นทว่าก็ไม่มีใครกล้าทักท้วงเมื่อเหตุการณ์นั้นผ่านพ้นไปแล้วกษัตริย์ก็ไม่ได้สำนึกผิดในสิ่งที่ตนทำลงไปแม้พระมารดาของพระองค์มาตักเตือนก็ยังไม่สนใจใยดีที่จะรับฟังยังคงแต่งกองทัพเพื่อออกไปตีบ้านเมืองอื่นอีกแต่ทว่าเมื่อขาดทหารฝีมือดีไปเสียแล้ว
กองทัพของพระองค์ก็พ่ายแพ้อย่างยับเยินเสียกำลังไพร่พลไปอย่างมากทำให้พระองค์นั้นรู้สึกโกรธแค้นมากเมื่อพักกองกำลังทัพจนขวัญกำลังใจกลับมาแล้วก็ยกทัพออกไปอีกแต่ก็แพ้กลับมาเสียทุกครั้งกองกำลังทหารที่มีก็เริ่มลดน้อยลงกำลังใจของผู้คนในเมืองก็สั่นคลอนอย่างหนักจากคำเล่าลือถึงคำสาปแช่งของอาจารย์คนนั้นประชาชนจึงเริ่มหลบหนีออกไปจากเมืองที่ยังเหลืออยู่ก็โดนโรคระบาดเล่นงานจนตายเป็นศพไร้ที่ฝังเกลื่อนเมืองความล่มสลายตามคำสาปแช่งของผู้เป็นอาจารย์นั้นก็ชัดเจนมากขึ้นทุกทีจนกษัตริย์เริ่มหวาดกลัวพระองค์จึงสั่งให้ตั้งประรำพิธีกลางแจ้งเพื่อไถ่ถอนคำสัตย์สาบานและคำสาปแช่งทั้งหลายทว่าก็ไม่เป็นผลบ้านเมืองของพระองค์โดนภัยร้ายเล่นงานทั้งจากโรคระบาดและอุทกภัยครั้งใหญ่จากแม่น้ำที่อยู่นอกกำแพงเมืองจนกระทั่งค่ำคืนหนึ่งหลังจากที่ฝนตกลงมาไม่หยุดต่อเนื่องถึง7 วัน 7 คืนก็เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ผู้คนหลบหนีตายกันโอลหม่านทั้งนอกวังและในวังปราสาทราชวังต่างๆพังคลืนลงมาต่อหน้าต่อตากษัตริย์ใจโหดแม้แต่พระองค์เองก็พลัดตกลงมาจากบัลลังก์ทองที่หวงแหนนักหนาจากนั้นหลังคาปราสาทก็ได้พังถล่มลงมาทับร่างของกษัตริย์ห่วงสุดท้ายก่อนที่พระองค์จะสิ้นใจตายนั้นคำสาปแช่งของอาจารย์ก็แว่วมาเข้าหูอีกครั้งจากนั้นดวงวิญญาณของพระองค์ก็หลุดลอยออกจากร่างไปทันทีนับแต่นั้นมาอาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่ก็ล่มสลายไปผู้คนอพยพหนีตายไปอยู่ที่อื่นกันจนหมดเมื่อเวลาผ่านไปนานเข้าเศษซากปราสาทราชวังก็ถูกป่าปกคลุมจนหมดสิ้นเหลือเพียงตำนานเล่าขานถึงกษัตริย์ที่อกตัญญูต่ออาจารย์และทรยศเพื่อนพ้องรวมถึงตำนานของอาณาจักรที่ต้องคำสาปจนต้องล่มสลายไปไม่สามารถกลับมาเป็นบ้านเมืองที่เจริญรุ่งเรืองได้อีกแล้ว